นี่คือการสตาร์ทติดเครื่องรถนะครับแบตหมดครับนี่ครับผมถ้าเราฟังเหมือนเสียงเหมือนจะดังนะครับแต่เวลาขับก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับไฟติดนะครับไม่ติดตะแตรครับผมตอนนี้แบตหมดนะครับเลยต้องสตาร์ทมือของแท้ครับเหมือนที่เห็นเมื่อกี้นะ